หลังจากทานข้าวเสร็จฝนก็ยังไม่หยุดตกบรรยากาศข้างนอกครับดูสิครับน้ำก็ท่วมน้ำเริ่มจะท่วมแล้วกินข้าวเสร็จก็ยังตกดูสิครับให้ดูอีกรอบไปแล้วครับแป๊บนึงโอเคไปนะครับฟ้าร้องแล้วบ๊ายบาย